สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป้มีสูตรขนมปังวีแกนคีโตเบรดมาฝากนะคะสูตรนี้ทำง่ายมากๆแล้วก็เป็นสูตรโลคาร์บด้วยค่ะสูตรนี้มีส่วนผสมแค่8อย่างเองค่ะทำง่ายสุดๆแล้วก็ไม่ต้องนวดแป้งด้วยนะคะแค่ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วก็สามารถนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะวันนี้เราจะใช้แป้งแอลมอนด์นะคะจากนั้นก็จะตามด้วยเมล็ดแฟลกซ์ปั่นแล้วก็ตามด้วยผงไซเลียมฮัสพาวเดอร์นะคะแนะนำว่าให้เป็นแบบพาวเดอร์นะคะจากนั้นก็จะตามด้วยเบกกิ้งพาวเดอร์ค่ะผงฟูนั่นเองนะแล้วก็ใส่เกลือชมพูลงไปค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆมีไฟเบอร์สูงค่ะแล้วก็เวลาทานเนี่ยสำหรับตัวเป้นะคะรู้สึกว่าท้องไม่อืดแล้วก็ขับถ่ายก็ง่ายด้วยนะคะจากนั้นก็จะใส่น้ำอุ่นลงไปค่ะห้ามเป็นน้ำร้อนนะคะน้ำอุ่นนะห้ามร้อนนะคะจากนั้นก็จะตามด้วยแอปเปิลไซเดอร์เวนิก้านะคะใครไม่มีก็ใช้น้ำมะนาวหรือน้ำเลมอนก็ได้ค่ะแล้วก็ตามด้วยออลิฟออยล์นะคะหลังจากส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยดีแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยพักส่วนผสมทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะคะเพื่อให้ตัวไซเลียมฮัสพาวเดอร์เนี่ยเขาดูดซึมของเหลวนะคะก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะคะขั้นตอนนี้สำคัญมากค่ะหลังจากที่เราพักตัวส่วนผสมทิ้งไว้แล้วนะคะเราก็มาทาน้ำมันในพิมพ์ที่เราจะใช้อบกันนะคะสูตรนี้ต้องทาน้ำมันนะคะไม่งั้นขนมปังติดข้างล่างนะคะหลังจากทาน้ำมันเสร็จแล้วก็จะรองด้วยกระดาษไขนะคะพักครบ10นาทีแล้วนะคะก็จะนำส่วนผสมไปเทลงในพิมพ์เลยค่ะขั้นตอนนี้นะคะให้เพื่อนๆเนี่ยใช้มือนะคะขึ้นรูปก็ได้นะคะใช้มือกดๆให้เขาเรียบเสมอกันนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำเข้าเตาอบเลยค่ะสูตรนี้นะคะอบประมาณ55นะคะถึง60นาทีนะคะก็แล้วแต่เตาอบแต่ละบ้านนะคะหลังจากอบเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆปิดเตาอบนะคะแล้วก็ทิ้งขนมปังไว้ในเตาอบอีกประมาณ10นาทีนะคะหลังจากนั้นก็นำมาพักให้เย็นสนิทค่ะแล้วก็มาตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะอย่างที่บอกนะคะสูตรนี้เป็นสูตรโลคาร์บค่ะเท็กเจอร์ของขนมเนี่ยเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะรื่นในปากมากเลยค่ะเพราะว่าส่วนผสมของไซเลียมฮัสแล้วก็ตัวเมล็ดแฟลกซ์ปั่นเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าทานไปแล้วเนี่ยเหมือนละลายในปากเลยนะคะก็มาดู texture กันเลยค่ะนะคะข้างในก็เป็นอย่างนี้นะถ้าใครมีที่ปิ้งขนมปังเอาใส่ที่ปิ้งขนมปังก็ยิ่งอร่อยนะคะหรือว่าทานแบบนี้ก็อร่อยเช่นกันถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ